เป็นที่ออกกำลังกายสนามเด็กเล่นก็เลยจะมีแต่เด็กเต็มเวทีเลย ตอนนี้เวทีเป็นของเด็กเวทียกให้เด็กค่ะตอนนี้เต็มเลย เด็ก